เดี๋ยวเขาจะติดตามไปเรื่อยว่าเพิ่นจะไปเกี่ยวเขาผู้ใดครับมาครับบ้านไหนเพิ่นจะไปเกี่ยวให้ผู้ใดเดี๋ยวติดตามชมเด้อครับเดี๋ยวไปติดตามชมเลยไปครับมื้อนี้สิมาเกี่ยวเขาของเบ้าแอลเองครับมื้อนี้ครับเมื่อกี้รถเกี่ยวเขาของเจ้าของครับมื้อนี้ครับครับสวัสดีครับผมพอคือแล้วครับก่อนครับพิสารมันแมทมื้อนี้ผมก็ได้ติดตามไทยเสียงยนต์การเกษตรเกี่ยวทรนงจากพายุวันนี้มาติดตามเกี่ยวเขาผู้ใดไปติดตามชมเลยครับตอนนี้กำลังเกี่ยวเขาเบ้าแอลอยู่ครับพี่น้องครับตอนนี้ครับมื้อนี้เพิ่นมาเกี่ยวเขาเจ้าของครับมื้อนี้ของถาวรกัดช่างครับเกี่ยวเขาเบ้าแอลครับมื้อนี้ครับติดตามชมเลยครับครับตอนนี้ก็เป็นเวลา17:25 นาทีครับจะ5:25ครับแต่ว่าเขาอาจจะลมจากน้อยเด้อครับเมื่อน้อยครับลมหลายแหละครับลมหมดแปลงเลยครับอีกขั้นหนึ่งไปปูนครับไปเกี่ยวอีกแปลงหนึ่งครับมีอยู่2 ขั้นครับประชมต่อตอนนี้เกี่ยวของเจ้าของอยู่ครับของเบ้าแอลครับเบ้าแอลพอลูกอ่อนครับวันนี้วันที่3คำนี่นอนนี่แหละครับวันนี้มือเกี่ยวแถวเวิ้งบริเวณนี่แหละครับ ค
ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนคำไปเด้อครับหากก่อนคำนี้คอยด่วนๆครับขณะนี้ใกล้เวลา16 โมงแล้วครับเกี่ยวข้าวง่ามเย็นครับวันนี้ครับย่ำมะแรงใช้เสียงโยนการเกษตรเกี่ยวเจ้าพายุทรนงครับของเสียถาวรการสร้างครับครับพี่น้องครับผมก็ที่ขอกลับบ้านก่อนเด้อครับค่ำมืดแล้วครับ6 โมงแล้วคลิปนี้ครับผมก็ขอจ่ายไปก่อนเด้อครับคลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีครับผม